ยอมความกดอากาศต่ำเข้าปกคลุมภาคอีสานแล้ววันนี้ฝนเพิ่มขึ้นทุกภาคโดยเฉพาะอีสานล่างภาคกลางภาคตะวันออกฝนตกแช่นานสลับหนักเบาระวังน้ำท่วมฉับพลันด้วยค่ะและอัปเดตล่าสุดพายุลูกใหม่ได้ก่อตัวขึ้นแล้วทุกแบบจำลองและทุกสำนักให้เส้นทางตรงกันจะเคลื่อนจากแปซิฟิกลงสู่ทะเลจีนใต้และขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามประเทศไทยเตรียมรับผลกระทบในช่วงปลายเดือนนี้ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ชาวบ้านตาดำๆและ Facebook ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติคลิปนี้อัปเดตข่าวสภาพอากาศข้อมูลตั้งแต่วันที่ 22 กันยายนถึงวันที่ 1 ตุลาคมค่ะในวันนี้หลายพื้นที่เริ่มมีฝนตกเพิ่มขึ้นแล้วนะคะเมื่อดูจากเรดาร์ตั้งแต่ช่วงเช้าถึงช่วงเย็นโดยเฉพาะภาคอีสานค่ะเนื่องจากมีร่องมรสุมและหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมอยู่แถวบริเวณภาคอีสานตอนล่างโดยมีลักษณะของกระแสลมไหลเวียนเข้าหากันเป็นไซโคลนิกค่ะทำให้เกิดฝนตกซ้ำๆได้ทั้งวันโดยกรมอุตุเตือนยังมีฝนต่อเนื่องตลอดสัปดาห์นี้ค่ะซึ่งวันนี้หลายพื้นที่ก็เริ่มกลับมามีน้ำท่วมขังแล้วนะคะอย่างเช่นในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีระยองกรุงเทพและปทุมธานีมีฝนตกหนักต่อเนื่องมาตั้งแต่คืนวันที่ 21 นอกจากนี้ยังมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากลำน้ำมูลและลำน้ำชีล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนค่ะอย่างเช่นในพื้นที่ของอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาและอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นมีบ้านเรือนของประชาชนหลายหลังได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมซึ่งเป็นน้ำที่ล้นมาจากแม่น้ำมูลและแม่น้ำชีค่ะไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศจากกรมอุตุค่ะพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองจากเย็นวันที่ 22 ไปจนถึงเย็นวันที่ 23 กันยายนภาคเหนือฝน 60% ของพื้นที่ฝนตกหนักและลมกระโชกแรงบางแห่งจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ภาคอีสานฝน 70% ของพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งและลมกระโชกแรงค่ะโดยพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักระดับสีเหลืองคือจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานีส่วนพื้นที่เสี่ยงภัยสูงระดับสีแดงฝนตกหนักมากคือจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์ค่ะภาคกลางฝน 70% ของพื้นที่ฝนตกหนักและลมกระโชกแรงบางแห่งโดยพื้นที่สีเหลืองคือจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครและสมุทรสงครามส่วนพื้นที่สีแดงเสี่ยงฝนตกหนักมากคือเขตกรุงเทพและปริมณฑลค่ะภาคตะวันออกฝน 80% ของพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากและลมกระโชกแรงบางแห่งโดยทุกจังหวัดของภาคตะวันออกอยู่ในพื้นที่สีแดงค่ะภาคใต้ฝั่งอันดามันฝน 70% ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝน 60% ของพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสค่ะโดยในช่วงวันที่ 22 ถึง 28 กันยายนบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศลาวตอนบนเวียดนามตอนบนส่งผลทำให้ร่องมรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือภาคกลางเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางตลอดช่วง7วันนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกชุกหนาแน่นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งในทุกภาคค่ะสำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางตลอดช่วงโดยทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากลมกระโชกแรงน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากด้วยค่ะต่อไปอัปเดตแบบจำลองเส้นทางโอกาสการเกิดพายุในทะเลจีนใต้และโอกาสที่จะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยค่ะวันนี้มีความชัดเจนมากขึ้นแล้วนะคะหลังจากที่มีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำในมหาสมุทรแปซิฟิกและล่าสุดวันนี้ได้พัฒนาขึ้นเป็นพายุดีเพรสชันแล้วมีอยู่2ลูกด้วยกันค่ะลูกทางด้านบนจะเคลื่อนขึ้นไปด้านบนหรือว่าทางประเทศญี่ปุ่นนะคะส่วนลูกทางด้านล่างค่ะทุกแบบจำลองทั้ง ECMWF GFSฟิลิปปินส์รวมถึง JTWC ศูนย์ร่วมการเตือนภัยไต้ฝุ่นซึ่งเป็นศูนย์ของกองทัพอากาศสหรัฐก็ได้มีการให้เส้นทางที่ตรงกันค่ะสำหรับแบบจำลอง ECMWF นะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่หลายครั้งค่ะ
แล้ววันนี้ล่าสุดอัปเดตก็กลับมาให้มีพายุเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้เข้าสู่เวียดนามตามแบบจำลอง GFS ก่อนหน้านี้แล้วนะคะโดยพายุจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ในช่วงวันที่ 25 กันยายนจากนั้นจะเคลื่อนขึ้นสู่ประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงประมาณวันที่ 27 กันยายนค่ะหลังจากนั้นก็จะเคลื่อนต่อไปยังสปป.ลาวตอนบนและจะอ่อนกำลังลงและเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนในช่วงวันที่ 28 กันยายนค่ะส่วนแบบจำลอง GFS ให้เคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ในช่วงวันใกล้เคียงกันนะคะแต่พายุมีขนาดใหญ่และความรุนแรงมากกว่ารวมถึงตำแหน่งที่ให้เข้าสู่เวียดนามอยู่แถวเวียดนามตอนกลางค่ะหลังจากเข้าเวียดนามตอนกลางแล้วก็จะเคลื่อนเข้าสู่ลาวตอนใต้และเข้าภาคอีสานของประเทศไทยเต็มๆเลยค่ะทำให้ในวันที่ 28 กันยายนภาคอีสานจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากและที่เพิ่มเข้ามาหลังจากที่พายุลูกนี้ขึ้นฝั่งไปแล้วยังมีโอกาสที่จะเกิดพายุตามมาอีก1ลูกในทะเลจีนใต้ค่ะซึ่งทั้ง2แบบจำลองให้ข้อมูลตรงกันคือเคลื่อนจากทะเลจีนใต้ตอนกลางขึ้นไปยังบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนหรือเคลื่อนเข้าอ่าวตังเกียค่ะสำหรับเรื่องชื่อของพายุตอนนี้มีชื่อรออยู่2ชื่อนะคะเนื่องจากมีพายุ2ลูกต้องลุ้นกันว่าพายุลูกไหนจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนก่อนก็จะได้ชื่อว่าพายุตาลัสซึ่งตั้งโดยประเทศฟิลิปปินส์และพายุลูกต่อไปที่ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนก็จะได้ชื่อว่าพายุโนรูตั้งโดยประเทศเกาหลีใต้ค่ะและถ้าหากมีพายุลูกที่3เกิดขึ้นก็จะได้ชื่อว่าพายุกุหลาบซึ่งตั้งโดยประเทศไทยค่ะยังต้องติดตามข้อมูลในเรื่องของความรุนแรงของพายุตำแหน่งที่จะเข้าและวันเวลาที่แน่นอนอีกครั้งค่ะส่วนทางกรมอุตุของไทยวันนี้ยังไม่ได้มีการประกาศเตือนภัยใดๆนะคะเนื่องจากพายุยังไม่ได้อยู่ในเขตความรับผิดชอบของกรมอุตุค่ะกรมอุตุจะออกประกาศเตือนก็ต่อเมื่อมีพายุเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ซึ่งถ้าใครอยากจะรอข้อมูลชัวร์ๆก็รอประกาศจากกรมอุตุก็ได้นะคะแต่กว่ากรมอุตุจะออกประกาศเตือนก็มีเวลาเพียงแค่ 2-3 วันเท่านั้นค่ะก่อนที่พายุจะขึ้นฝั่งมาต่อที่แอป Windy ค่ะดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าผ่านแบบจำลอง ECMWF บริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะมีฝนสีฟ้าเป็นฝนเล็กน้อยเบาบางหรือเป็นแค่เมฆครึ้มสีเขียวสีเหลืองฝนปานกลางสีแดงและสีชมพูฝนตกหนักที่สุดแบบจำลองไม่ได้แม่น 100% อย่าลืมกดดูแบบเต็มจอด้วยค่ะเริ่มดูในเช้ามืดวันศุกร์ที่ 23 กันยายนค่ะบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานมีโอกาสเกิดฝนนะคะมีสีฟ้าส่วนใหญ่กระจายเกือบทั่วทั้งภาคค่ะสำหรับภาคใต้มีสีฟ้าเล็กน้อยฝั่งอันดามันทุกจังหวัดค่ะฝั่งอ่าวไทยไม่มีสีภาคตะวันออกมีสีฟ้าอ่อนสระแก้วปราจีนบุรีนครนายกภาคกลางมีสีฟ้าเล็กน้อยนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรี6 โมงเช้าวันศุกร์ที่ 23 กันยายนภาคใต้มีสีเพิ่มขึ้นทางฝั่งอันดามันเล็กน้อยค่ะยังอยู่ฝั่งอันดามันนะคะฝั่งอ่าวไทยไม่มีสีภาคตะวันออกไม่มีสีแล้วค่ะภาคกลางเหลือสีแค่นครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีภาคเหนือสีลดลงค่ะเหลือสีฟ้าอ่อนเชียงรายพะเยาน่านและเพชรบูรณ์ภาคอีสานสีลดลงค่ะเหลือสีส่วนใหญ่ทางฝั่งตะวันตกของภาคนะคะเลยชัยภูมิโคราชขอนแก่นบุรีรัมย์สุรินทร์รวมทั้งฝั่งกาฬสินธุ์มุกดาหารอำนาจเจริญอุบลแล้วก็ศรีสะเกษสุรินทร์ค่ะโดยหย่อมความกดอากาศต่ำยังคงปกคลุมอยู่แถวอีสานล่างนะคะทำให้ฝนตกค่อนข้างเยอะค่ะแถวอีสานล่างต่อไปดูช่วงเที่ยงวันศุกร์ที่ 23 กันยายนค่ะฝนจะกลับมาเพิ่มขึ้นทุกภาคนะคะมีสีเกือบทุกจังหวัดเลยค่ะภาคใต้สีกระจายเกือบทุกจังหวัดเลยนะคะยกเว้นช่วงจังหวัดนราธิวาสค่ะโดยมีสีเขียวเหลืองช่วงประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชภาคตะวันออกมีสีทุกจังหวัดสีเขียวระยองจันทบุรีตราดสระแก้วปราจีนบุรีนครนายกภาคกลางสีเริ่มเข้ามาเยอะขึ้นค่ะสีกระจายทุกจังหวัดโดยจะเริ่มตกเยอะทางฝั่งกาญจนบุรีอุทัยธานีนครสวรรค์สุพรรณบุรีอยุธยาก่อนค่ะภาคเหนือค่ะสีก็เยอะขึ้นนะคะกระจายทุกจังหวัดแล้วโดยมีสีเขียวบางจุดอย่างเช่นฝั่งแม่ฮ่องสอนตากน่านลำปางแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกและเพชรบูรณ์ส่วนอีสานสีเยอะขึ้นค่ะเพิ่มสีทางตอนบนด้วยนะคะบึงกาฬนครพนมสกลนครเป็นสีฟ้าเขียวเหลืองค่ะแล้วก็ทางอีสานล่างทุกจังหวัดยังคงมีสีปกคลุมอยู่ค่ะบ่ายวันศุกร์ที่ 23 กันยายนภาคใต้ยังมีสีปกคลุมทุกจังหวัดอยู่นะคะโดยส่วนใหญ่จะเป็นฝั่งอ่าวไทยค่ะฝั่งอ่าวไทยสีจะเยอะกว่าฝั่งอันดามันนะคะในช่วงบ่ายโดยมีสีเหลืองแดงช่วงเพชรบุรีแล้วก็ประจวบหัวหินค่ะภาคตะวันออกสีทุกจังหวัดสีเขียวเหลืองสระแก้วฉะเชิงเทราภาคกลางสีก็เริ่มเยอะขึ้นค่ะโดยสีเขียวเหลืองแดงส่วนใหญ่จะอยู่ทางตอนล่างของภาคค่ะกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสุพรรณบุรีรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลค่ะภาคเหนือสีกระจายทุกจัง
งหวัดอยู่เหมือนเดิมค่ะส่วนใหญ่จะมีเมฆครึ้มปกคลุมเป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็เริ่มมีฝนเยอะขึ้นค่ะโดยสีเขียวเหลืองส่วนใหญ่อยู่ทางตอนล่างของภาคค่ะภาคอีสานสีกระจายทั่วทั้งภาคมีสีทุกจังหวัดโดยสีเขียวเหลืองอยู่ช่วงหนองคายอุดรธานีบึงกาฬสกลนครค่ะขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารอำนาจเจริญชัยภูมิและมหาสารคามค่ะเย็นวันศุกร์ที่23กันยายนภาคใต้สีลดลงไปเยอะเลยนะคะเหลือสีฟ้าอ่อนๆเล็กน้อยช่วงเพชรบุรีประจวบแล้วก็ฝั่งอันดามันรวมถึงสุราษฎร์แล้วก็นครศรีธรรมราชและนราธิวาสค่ะภาคตะวันออกค่ะมีสีแถวสระแก้วปราจีนบุรีนครนายกฉะเชิงเทราชลบุรีและระยองค่ะภาคกลางสียังกระจายทุกจังหวัดอยู่นะคะโดยสีเขียวเหลืองอยู่ช่วงสุพรรณบุรีชัยนาทอุทัยธานีกาญจนบุรีนครปฐมลพบุรีสระบุรีค่ะรวมถึงแถวกรุงเทพปริมณฑลก็ยังต้องระวังฝนตกอยู่นะคะในช่วงเย็นสำหรับภาคเหนือพื้นที่ฝนตกจะลดน้อยลงค่ะโดยสีส่วนใหญ่จะอยู่ทางตอนล่างของภาคค่ะตากกำแพงเพชรสุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรอุตรดิตถ์และเพชรบูรณ์ส่วนอีสานสีส่วนใหญ่อยู่ทางฝั่งตะวันตกและตอนล่างของภาคค่ะเลยชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญค่ะค่ำวันศุกร์ที่23กันยายนภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะมีสีทุกจังหวัดนะคะส่วนฝั่งอ่าวไทยสีเริ่มไม่ค่อยมีแล้วค่ะภาคตะวันออกจะมีสีทางตอนบนของภาคสระแก้วปราจีนบุรีนครนายกฉะเชิงเทราค่ะภาคกลางสียังกระจายเกือบทุกจังหวัดอยู่นะคะยกเว้นฝั่งราชบุรีกาญจนบุรีช่วงตัวเมืองเริ่มไม่มีสีแล้วค่ะโดยมีสีเขียวเหลืองอยู่แถวนครสวรรค์ลพบุรีค่ะสำหรับภาคเหนือมีสีฟ้าเขียวส่วนใหญ่ฝั่งแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางตากสุโขทัยกำแพงเพชรแล้วก็สีเขียวเหลืองพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ค่ะสำหรับอีสานยังเป็นสีฟ้ากระจายทั่วทั้งภาคอยู่นะคะสีเขียวเหลืองเล็กน้อยชัยภูมิโคราชขอนแก่นศรีสะเกษและอุบลราชธานีค่ะตีหนึ่งวันเสาร์ที่24กันยายนภาคใต้สีน้อยมากค่ะแทบจะไม่มีนะคะส่วนใหญ่จะมีสีในทะเลทั้งสองฝั่งค่ะภาคตะวันออกไม่มีสีภาคกลางตอนล่างไม่มีสีค่ะจะมีทางภาคกลางตอนบนนครสวรรค์ลพบุรีอยุธยาปทุมชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองอุทัยธานีสุพรรณบุรีค่ะภาคเหนือสีเริ่มเพิ่มขึ้นนะคะมีสีเขียวเหลืองเชียงรายพะเยาแพร่น่านเชียงใหม่ลำพูนลำปางตากสุโขทัยกำแพงเพชรอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ค่ะภาคอีสานสีส่วนใหญ่จะขยับขึ้นไปนะคะโดยทางตอนล่างใกล้ชายแดนกัมพูชาตีหนึ่งวันเสาร์จะไม่ค่อยมีสีค่ะนอกจากนั้นมีสีเกือบทุกจังหวัดและมีสีเขียวเหลืองช่วงบึงกาฬสกลนครค่ะ6 โมงเช้าวันเสาร์ที่24กันยายนภาคใต้ไม่มีสีเลยนะคะภาคตะวันออกมีสีฟ้าเล็กน้อยสระแก้วปราจีนบุรีนครนายกฉะเชิงเทราจันทบุรีตราดภาคกลางมีสีฟ้าเล็กน้อยกาญจนบุรีตอนบนนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีอยุธยากรุงเทพและสมุทรปราการค่ะภาคเหนือสีลดลงค่ะเหลือสีเล็กน้อยเชียงรายพะเยาน่านตากกำแพงเพชรพิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์ค่ะส่วนอีสานสีเริ่มเบาบางลงนะคะในเช้าวันเสาร์แต่ยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมอยู่ช่วงกลางๆของอีสานค่ะโดยมีสีเขียวเหลืองแดงอยู่ทางหนองคายบึงกาฬแล้วก็สกลนครนะคะโดยช่วงเที่ยงวันเสาร์ที่24กันยายนค่ะภาคใต้จะกลับมามีฝนเพิ่มขึ้นนะคะโดยเฉพาะตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปถึงนราธิวาสมีสีเยอะกว่าทางตอนบนค่ะภาคตะวันออกสียังน้อยอยู่ค่ะในช่วงเช้าเป็นสีฟ้าอ่อนเล็กน้อยช่วงระยองค่ะภาคกลางสีก็ยังน้อยอยู่ค่ะสีส่วนใหญ่ทางฝั่งกาญจนบุรีภาคเหนือสีเยอะขึ้นค่ะมีสีปกคลุมทุกจังหวัดและมีสีเขียวเหลืองช่วงเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกและเพชรบูรณ์ส่วนอีสานสีเริ่มกลับมาเยอะขึ้นค่ะในช่วงเที่ยงก็จะมีสีกระจายเกือบทุกจังหวัดนะคะโดยเฉพาะทางตอนบนและตอนล่างของภาคค่ะบ่ายวันเสาร์ที่24กันยายนฝนจะเพิ่มขึ้นในทุกภาคนะคะภาคใต้มีสีปกคลุมทุกจังหวัดนะคะส่วนใหญ่จะเป็นฝั่งอ่าวไทยที่ตกเยอะในช่วงบ่ายค่ะโดยมีสีเขียวเหลืองช่วงเพชรบุรีประจวบสุราษฎร์ธานีชุมพรและนราธิวาสภาคตะวันออกมีสีทุกจังหวัดโดยเฉพาะแถวสระแก้วฉะเชิงเทราระยองจันทบุรีภาคกลางค่ะมีสีกระจายเข้ามาเริ่มทางฝั่งกาญจนบุรีราชบุรีอุทัยธานีสุพรรณบุรีนครปฐมก่อนนะคะฝั่งตะวันตกของภาคก่อนค่ะจังหวัดอื่นจะเป็นสีฟ้าอ่อนๆค่ะสำหรับภาคเหนือสีปกคลุมทุกจังหวัดเลยค่ะสีฟ้าเป็นส่วนใหญ่และมีสีเขียวเหลืองน่านพะเยาแพร่เชียงใหม่ลำพูนลำปางอุตรดิตถ์และเพชรบูรณ์ส่วนอีสานสีก็ปกคลุมทุกจังหวัดนะคะโดยมีสีเขียวเหลืองส่วนใหญ่ฝั่งจังหวัดเลยชัยภูมินครราชสีมารวมถึงอีสานล่างเกือบทุกจังหวัดจะมีโอกาสเกิดฝนตกมากกว่าอีสานบนค่ะ
เย็นวันเสาร์ที่ 24 กันยายน ภาคใต้สีจะลดน้อยลงนะคะ โดยจะมีโอกาสตกเยอะส่วนใหญ่ทางตอนบนของภาคค่ะ สีเหลืองถึงสีแดงเลยนะคะ ประจวบเพชรบุรีค่ะ ส่วนภาคตอนออกจะมีสีฟ้าเป็นส่วนใหญ่ค่ะ กระจายทุกจังหวัดอยู่โดยเฉพาะทางตอนบนของภาค และภาคกลางค่ะ ระวังฝนตกหนักในเย็นวันเสาร์นะคะ มีสีแดงช่วงกาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นครปฐม ส่วนสีเหลืองสุพรรณบุรีนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีอยุธยาปทุมธานีรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลค่ะภาคเหนือสีส่วนใหญ่เป็นสีฟ้านะคะแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์แล้วก็ทางตอนบนเชียงรายพะเยาน่านค่ะส่วนอีสานมีสีส่วนใหญ่ทางตอนล่างนะคะสีเขียวเหลืองช่วงนครราชสีมาค่ะแล้วก็สีฟ้าเขียวชัยภูมิเลยขอนแก่นมหาสารคามบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ101ยโสธรค่ะส่วนทางฝั่งตะวันออกของภาคหรือว่าใกล้ริมฝั่งโขงไม่ค่อยมีสีค่ะค่ำวันเสาร์ที่ 24 กันยายนภาคใต้สีน้อยนะคะมีสีเล็กน้อยช่วงระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลค่ะแล้วก็จะมีในช่วงของเพชรบุรีไปเลยค่ะส่วนภาคตะวันออกมีสีทุกจังหวัดสีเขียวเหลืองช่วงสระแก้วปราจีนบุรีนครนายกฉะเชิงเทราภาคกลางยังคงหนักช่วงภาคกลางตอนล่างนะคะกรุงเทพปริมณฑลนครปฐมจังหวัดที่ติดทะเลเป็นสีเหลืองถึงสีแดงจัดเลยค่ะแล้วก็จังหวัดอื่นก็จะเป็นสีเขียวเหลืองนะคะยกเว้นฝั่งกาญจนบุรีใกล้ชายแดนพม่าไม่ค่อยมีสีค่ะภาคเหนือมีสีเหลืองที่เชียงรายค่ะแล้วก็สีเขียวเหลืองช่วงกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ค่ะสีฟ้าฝั่งแม่ฮ่องสอนตากอุตรดิตถ์พิษณุโลกส่วนอีสานสีเริ่มกระจายเพิ่มมากขึ้นนะคะมีสีเกือบทุกจังหวัดและจะมีสีเขียวเหลืองฝั่งขอนแก่นมหาสารคามนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ค่ะจังหวัดอื่นจะเป็นสีฟ้าค่ะต่อไปดูแนวโน้มฝนคร่าวๆนะคะในช่วงวันอาทิตย์ที่ 25 กันยายนเช้ามืดค่ะเหนืออีสานกลางตะวันออกยังต้องระวังฝนตกหนักอยู่นะคะช่วงบ่ายก็จะเพิ่มมากขึ้นอีกค่ะทั้งภาคเหนืออีสานภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบนภาคตะวันออกค่ะจะมีฝนตกทั้งกลางวันและกลางคืนยังมีฝนต่อเนื่องอยู่ตลอดนะคะวันจันทร์ที่ 26 กันยายนค่ะช่วงบ่ายช่วงเย็นจะตกเยอะที่สุดนะคะสีเขียวเหลืองและแดงกระจายในทุกภาคค่ะโดยเฉพาะภาคกลางตอนล่างกรุงเทพปริมณฑลค่ะระวังด้วยนะคะมีสีแดงเยอะเลยค่ะวันอังคารที่ 27 กันยายนพายุจะเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้บริเวณเวียดนามตอนบนหรือว่าอ่าวตังเกียค่ะจากนั้นในช่วงบ่ายวันอังคารที่ 27 กันยายนบริเวณประเทศไทยฝนจะเพิ่มขึ้นทางภาคกลางภาคเหนือภาคตะวันออกภาคใต้นะคะส่วนอีสานในช่วงบ่ายฝนจะหายไปค่ะพร้อมกับการขึ้นฝั่งของพายุบริเวณเวียดนามตอนบนโดยช่วงที่พายุขึ้นฝั่งอีสานและภาคเหนือตอนบนฝนจะหายไปนะคะแต่ทางภาคกลางตะวันออกและภาคใต้ยังมีอยู่บ้างค่ะในวันที่ 28 กันยายนช่วงเช้ามืดค่ะพายุจะเริ่มเคลื่อนเข้าปกคลุมลาวภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบนค่ะช่วงเช้าประเทศไทยฝนจะน้อยนะคะจะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นในช่วงบ่ายถึงเย็นค่ะเหนือกลางตะวันออกใต้อีสานยังน้อยอยู่ค่ะวันที่ 29 กันยายนค่ะจะมีตัวพายุหรือหย่อมความกดอากาศต่ำอีกลูกเกิดขึ้นในทะเลจีนใต้นะคะส่วนประเทศไทยช่วงวันที่ 29 ยังมีโอกาสเกิดฝนตกอยู่ค่ะแต่ว่าจะไม่ค่อยหนักนะคะเป็นสีฟ้าส่วนใหญ่ค่ะวันศุกร์ที่ 30 กันยายนค่ะฝนจะเพิ่มขึ้นในช่วงบ่ายถึงเย็นนะคะโดยเฉพาะภาคกลางตะวันออกอีสานล่างและภาคใต้ค่ะวันเสาร์ที่ 1 ตุลาคมวันสุดท้ายที่ดูค่ะช่วงเช้าจะมีสีทางภาคใต้ค่ะช่วงเย็นถึงค่ำค่ะสีจะเริ่มเพิ่มขึ้นทางภาคกลางตอนออกอีสานล่างและภาคใต้ค่ะพร้อมกับจับตาตัวหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุอีก1ลูกที่จะเข้าสู่เวียดนามตอนบนหรืออ่าวตังเกียค่ะโดยแบบจำลองนี้นะคะสำหรับโอกาสที่จะเกิดพายุที่จะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยตามที่แจ้งไปช่วงต้นคลิปนะคะว่าเส้นทางและวันที่ยังไม่แน่นอนค่ะเพราะว่าแบบจำลอง GFS ยังให้พายุเคลื่อนเข้าสู่ตอนกลางของเวียดนามนะคะแล้วก็เข้าสู่ภาคอีสานในช่วงวันที่ 28 เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะยังต้องคอยติดตามกันต่อในช่วงใกล้ๆวันที่จะถึงอีกทีนะคะรวมถึงติดตามประกาศของกรมอุตุด้วยค่ะมาอัปเดตกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะโดยคลิปนี้ทุกตำแหน่งจะดูแนวโน้มฝนตั้งแต่เช้าวันศุกร์ที่ 23 กันยายนไปจนถึงเที่ยงวันเสาร์ที่ 24 กันยายนค่ะสถานที่แรกศรีสำโรงสุโขทัยวันศุกร์มีโอกาสเกิดฝนเยอะในช่วงค่ำถึงดึกค่ะค่าฝน 5 มิลลิเมตรต่อเนื่องถึงเช้ามืดวันเสาร์อีก 12 มิลลิเมตรบ้านสีชมพูโซ่พิสัยบึงกาฬวันศุกร์ระวังฝนในช่วงบ่ายถึงเย็นค่าฝน 15 มิลลิเมตรจากนั้นเช้ามืดวันเสาร์ยังต้องระวังฝนต่อนะคะ 3-17 มิลลิเมตรและช่วงเช้าอีก 4-12 มิลลิเมตร
ปะทิวจังหวัดชุมพรวันศุกร์ระวังฝนในช่วงบ่ายถึงเย็นค่ะค่าฝน 2-4 มิลลิเมตรสีชนนครศรีธรรมราชวันศุกร์มีค่าฝนเล็กน้อยช่วงบ่ายถึงเย็นแค่ 1-2 มิลลิเมตรอาจมีฝนเบาบางหรือไม่มีฝนเลยค่ะส่วนช้างกลางและพระพรหมนครศรีธรรมราชวันศุกร์มีค่าฝนในช่วงบ่ายถึงเย็น 2-4 มิลลิเมตรและวันเสาร์ในช่วงบ่ายอีก 3-5 มิลลิเมตรแกงเคราะห์จังหวัดชัยภูมิเช้าวันศุกร์ค่าฝน 2 มิลลิเมตรช่วงเย็น 4 มิลลิเมตรค่ำถึงดึก3 และ 5 มิลลิเมตรส่วนวันเสาร์มีค่าฝนอีกในช่วงเช้า 2-3 มิลลิเมตรเวียงสะเคียนซาและพุนพินสุราษฎร์ธานีวันศุกร์มีค่าฝนในช่วงบ่ายถึงเย็น 2-7 มิลลิเมตรช่วงค่ำๆดึกๆยังมีค่าฝนอีก 2 มิลลิเมตรและบ่ายวันเสาร์อีก 4-6 มิลลิเมตรและอุ่นจังหวัดระนองวันศุกร์มีค่าฝนในช่วงเช้า 2-3 มิลลิเมตรส่วนวันเสาร์เริ่มมีค่าฝนในช่วงเย็นค่ะเวียงเทิงจังหวัดเชียงรายวันศุกร์เช้ามีค่าฝน 2 มิลลิเมตรช่วงบ่ายโอกาสเกิดฝนตกน้อยค่ะหรือเป็นฝนเล็กน้อยเบาบางค่าฝนเล็กน้อย 1-2 มิลลิเมตรจากนั้นในช่วงดึกๆหรือเช้ามืดวันเสาร์มีค่าฝน 12 มิลลิเมตรและช่วงบ่ายวันเสาร์ยังมีค่าฝนอีกค่ะอำเภอปงจังหวัดพะเยาวันศุกร์ค่าฝนเล็กน้อยช่วงบ่ายถึงเย็น 1-2 มิลลิเมตรค่าฝนเยอะในเช้ามืดวันเสาร์ 4-8 มิลลิเมตรภูเพียงจังหวัดน่านเช้าวันศุกร์ค่าฝน 3 มิลลิเมตรบ่ายถึงเย็น 5-8 มิลลิเมตรและเช้ามืดวันเสาร์ 1-3 มิลลิเมตรโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษเช้าวันศุกร์ค่าฝน 1-2 มิลลิเมตรบ่ายถึงเย็น 7-8 มิลลิเมตรค่ำถึงดึก 5 และ 6 มิลลิเมตรต่อเนื่องถึงเช้ามืดวันเสาร์อีก 2-3 มิลลิเมตรเดชอุดมและน้ำยืนอุบลราชธานีวันศุกร์มีค่าฝนในช่วงบ่าย 7-8 มิลลิเมตรและค่ำถึงดึกอีก 5-6 มิลลิเมตรส่วนวันเสาร์เริ่มมีค่าฝนในช่วงเย็นค่ะบ้านโคงวิไลจังหวัดกำแพงเพชรวันศุกร์มีค่าฝนเกือบตลอดทั้งวันค่ะช่วงเช้าค่าฝนเล็กน้อย 1-2 มิลลิเมตรช่วงเย็น 3 มิลลิเมตรค่ำถึงดึก 3-4 มิลลิเมตรต่อเนื่องถึงเช้ามืดวันเสาร์อีก 3 มิลลิเมตรและเช้าวันเสาร์ยังมีอีก 2-5 มิลลิเมตรบ้านแม่ละเมาและแม่สอดจังหวัดตากวันศุกร์มีค่าฝนเกือบตลอดทั้งวันเช่นเดียวกันค่ะช่วงเช้าจะเป็นค่าฝนเล็กน้อย 1-2 มิลลิเมตรจากนั้นในช่วงบ่ายถึงเย็นเพิ่มขึ้นเป็น 2-5 มิลลิเมตรและช่วงค่ำๆดึกๆอีก 2-6 มิลลิเมตรต่อเนื่องถึงเช้ามืดวันเสาร์อีก 2-6 มิลลิเมตรค่ะและสุดท้ายบางไทรอยุธยาวันศุกร์มีค่าฝนช่วงบ่าย 6 มิลลิเมตรช่วงค่ำถึงดึก 2-5 มิลลิเมตรส่วนเช้าวันเสาร์มีค่าฝนเล็กน้อย 1 มิลลิเมตรค่ะใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่ดูแนวโน้มฝนแจ้งชื่อตำบลอำเภอจังหวัดพร้อมด้วยคำว่าปักหมุดแจ้งไว้ที่คอมเมนต์และรอดูในคลิปถัดไปค่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ